สวัสดีครับวันนี้บังเอิญจะพาไปเที่ยวน้ำตกปิตุโกหรือที่เราเรียกกันว่าน้ำตกรูปหัวใจจุดเริ่มต้นของการเดินทางของเราคืออำเภอแม่สอดมุ่งหน้าไปสู่หมู่บ้านกุยโลตอตำบลแม่จันอำเภออุ้มผางตอนนี้พวกเราทุกคนทั้ง10ชีวิตที่เดินทางมาด้วยกันก็มาถึงหมู่บ้านกุยโลตอเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากนี้ก็แวะพักทานข้าวเตรียมสัมภาระเพื่อที่จะออกเดินทางกันต่อตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกคนจะต้องแบกเป้แล้วพร้อมที่จะเดินทางเข้าสู่น้ำตกปิตุโกเป็นยังไงล่ะครับแค่เริ่มต้นก็รู้สึกมันแล้วหนทางต่อไปจะเป็นยังไงก็รอดูแล้วกันตอนนี้พวกเราก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณแคมป์ที่พักแคมป์หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาถึงปุ๊บฝนก็ตกหนักเลยน้ำหมดกินน้ำไม่ได้ปะได้เวลาตั้งแคมป์ฝนตกหนักถึงปุ๊บฝนตกเลยเล่นกันกลางฝนแล้วตอนนี้เป็นไงครับพี่ยังคืนนี้แน่นอนแน่แน่นอนก็หลังจากที่พวกเราได้ทำที่พักนะครับผูกเปนอนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะต้องมาหุงหาอาหารเพื่อเติมพลังที่เราสูญเสียไปในวันนี้แล้วก็จบด้วยการฟังเพลงเพราะๆจากพี่ชายที่ชื่อว่าพี่
ความสำเร็จสูงสุดด้านพัฒนามนุษย์สหประชาชาติประกายไฟให้ไทยคิดว่าการดำรงชีวิตต้องเศรษฐกิจพอเพียงรางวัลแห่งความเมตตาที่พระองค์ทรงภาคเพียรเนิ่นนานจำเนียนครองราชมา70 ปีความสำเร็จสูงส่งช่วยให้ชาติไทยดำรงใครจะพระไทยดำรงขอท่านจงคิดให้ดีว่าการพอกินพอใช้ไม่ใช่ต้องเป็นเศรษฐีรางวัลแห่งชีวิตคนใช่วัดที่ความจนมีแข่งกันทำดีมีชื่อเสียงสืบไปโลกเราเก่าแก่เนิ่นนานอายุหลายร้อยล้านปีเราโชคดีที่เกิดเป็นคนไทยรัชกาลที่9พวกเราเกิดร่วมสมัยพระเจ้าอยู่หัวมอบให้คือเศรษฐกิจพอเพียงความสำเร็จสูงสุดด้านพัฒนามนุษย์สหประชาชาติไทยก้องไกรเกียรติชื่อเสียงมหาราชเจ้าชาวไทยทุ่มแรงกายใจไม่เกี่ยงรางวัลแห่งความงดงามติดตามความทุกข์รายเรียงย่ำบาดคู่เคียงพระศกนิกร